ตามปกติแล้วพิธีศพที่เราคุ้นเคยที่เราทำกับคนที่เสียชีวิตแล้วก็จะมีแค่การฝังกับเผาเท่านั้นส่วนรายละเอียดยิบย่อยเช่นการสวดการทำพิธีก็จะแตกต่างกันไปตามศาสนาแต่จริงๆแล้วบนโลกของเรายังมีพิธีศพแปลกๆอยู่อีกมากมายบางพิธีก็สยองขวัญแบบสุดๆอีกด้วยวันนี้ดาร์กไซด์จะพามาดูกันว่าจะมีแปลกประหลาดและสยองขวัญกันอย่างไรบ้างอันดับที่1วัฒนธรรมตัดนิ้วมือเมื่อมีการเสียชีวิตของสมาชิกในครอบครัวของชนเผ่าดานิในอินโดนีเซียถือเป็นความสูญเสียสะเทือนอารมณ์มากๆโดยเฉพาะกับผู้หญิงเพราะผู้หญิงในครอบครัวจะถูกบังคับให้ตัดนิ้วมือส่วนหนึ่งออกแต่ก่อนที่จะทำการตัดนิ้วมือพวกเขาจะทำการนำเชือกมามัดนิ้วไว้ประมาณ30นาทีเพื่อให้เกิดความรู้สึกชาและเมื่อตัดนิ้วมือออกแล้วก็จะทำการเผาปลายนิ้วที่ถูกตัดเพื่อเป็นการปิดแผลประเพณีนี้ถือเป็นวิธีปฏิบัติทางวัฒนธรรมที่แปลกที่สุดในโลกที่ทำขึ้นเพื่อให้เกียรติบรรพบุรุษปัจจุบันยังหลงเหลืออยู่แค่ในหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นอันดับที่2วัฒนธรรมเอนโดคานิบาลิสชนเผ่ายาโนมามิอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ในป่าฝนอเมซอนใกล้กับชายแดนเวเนซุเอลาและบราซิลพวกเขามักเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สืบทอดวัฒนธรรมเอนโดคานิบาลิสคือวัฒนธรรมการกินคนในชนเผ่าตัวเองหลังจากพวกเขาเสียชีวิตแล้วโดยจะเอาศพมาชำแหละบนใบไม้ที่ปูไว้แล้วก็ตากแห้งเอาไว้ให้แมลงวันมากัดกินหลังจากทิ้งไว้ประมาณ 30-45 วันพวกเขาก็จะนำกระดูกที่เหลือมาบดแล้วผสมลงไปในซุปกล้วยจากนั้นก็จะรวมกันกินทั้งหมู่บ้านซึ่งถือเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับพวกเขาอีก1 ปีต่อมาพวกเขาจะนำขี้เถ้าที่เก็บไว้มาต้มเป็นซุปอีกครั้งโดยมีความเชื่อว่าการทำแบบนี้แล้ววิญญาณของคนตายจะหาทางไปสู่สวรรค์ได้อันดับ3วัฒนธรรมการใช้ชีวิตกับคนตายชาวโตราจาจากประเทศอินโดนีเซียจะมีประเพณีขุดศพคนตายขึ้นมาจากหลุมศพในทุกๆปีเพื่อที่จะใช้ชีวิตร่วมกับศพเหมือนตอนยังมีชีวิตอยู่แต่ทุกอย่างไม่ได้จบแค่นี้พวกเขาจะนำเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เตรียมไว้มาสวมให้กับศพนั้นแล้วพาเดินไปรอบๆหมู่บ้านและแม้ว่าศพนั้นจะอยู่มานานนับ10 ปีพวกเขาก็จะขุดขึ้นมาประกอบพิธีทุกปีส่วนวัตถุประสงค์หลักของพิธีกรรมนี้ก็เพื่อนำศพขึ้นมาล้างทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้และพาศพกลับมาเยี่ยมชมบ้านตัวเองนั่นหมายความว่าถ้าศพคนในหมู่บ้านถูกฝังอยู่นอกหมู่บ้านหรือที่อื่นพวกเขาก็จะทำการขุดศพนั้นขึ้นมาแล้วพากลับบ้านมาทำพิธีที่หมู่บ้านหรือบ้านเกิดของศพนั้นๆอันดับ4พิธีศพของชาวเอสกิโมมีพิธีกรรมหนึ่งที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนักเพราะปัจจุบันเหลือแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นที่ทำพิธีที่ว่านี้คือการนำคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านไปปล่อยทิ้งไว้บนภูเขาน้ำแข็งแล้วให้พวกเขาเผชิญกับความตายด้วยตัวเองชาวเอสกิโมมีความเชื่อว่าเป็นการสร้างความสบายใจให้กับคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่อยากเป็นภาระของครอบครัวดังนั้นลูกหลานจึงนำพวกเขาไปสู่ความตายอย่างสง่างามอันดับ5โลงศพผูกกับต้นไม้ผู้เสียชีวิตจะถูกผูกไว้กับต้นไม้โบราณที่พบในหมู่บ้านของผู้ตายเป็นพิธีกรรมที่ปฏิบัติโดยผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเพื่อให้แน่ใจว่าคนที่ตายไปจะอยู่ในหัวใจของผู้ที่เหลือและเป็นการเตือนใจคนอื่นๆเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความตายและการมีชีวิตหลังจากนั้นอันดับ6ทิ้งศพเพื่อเป็นอาหารสัตว์ป่าพิธีกรรมโบราณของคนพื้นเมืองแถบตะวันตกเฉียงเหนือของชายฝั่งแปซิฟิกบนทวีปอเมริกาเหนือโดยจะทิ้งศพคนตายที่อยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกันไว้ในหลุมเพื่อปล่อยให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าวิธีนี้ญาติคนตายไม่จำเป็นต้องเป็นคนดำเนินการเองอันดับ7
รัดคอส่งคนรักตามไปด้วยพิธีกรรมโบราณของชาวซาติเป็นพิธีศพแบบดั้งเดิมบนเกาะทางแปซิฟิกใต้ของหมู่เกาะฟิจิโดยเป็นการสังหารคนที่ใกล้ชิดและคนรักของผู้ตายเป็นการปฏิบัติที่แสดงให้เห็นว่าคนที่ตายไปแล้วไม่ควรไปอยู่คนเดียวในโลกอื่นดังนั้นคนรักของพวกเขาควรที่จะตามไปในปรโลกด้วยส่วนกระบวนการสังหารจะเป็นการรัดคอและวิธีทำให้เจ็บปวดน้อยที่สุดอันดับ 8 พิธีการเผาตัวเองตายตามสามีเป็นประเพณีเก่าแก่ของศาสนาฮินดูที่หญิงแม่ไม้ผู้สูญเสียสามีไปแล้วจะต้องถูกบังคับให้เผาตัวเองเป็นการเสียสละเพื่อแสดงถึงพลังอันยิ่งใหญ่ในความเคารพต่อความตายของสามีเธอเหตุผลหลักของพิธีกรรมนี้อาจเป็นไปได้ว่าผู้หญิงที่สูญเสียสามีจะไม่มีที่ยืนในสังคมพวกเธอจึงต้องเสียสละตัวเองต่อพระผู้เป็นเจ้าอันดับ 9 หอคอยแห่งความเงียบในประเทศอิหร่านและอินเดียที่มีคนนับถือศาสนาโซโรแอสเตอร์จะมีหอคอยเฉพาะสำหรับการทำพิธีศพเรียกว่า Tower of Silence หรือหอคอยแห่งความเงียบสงบโดยพวกเขาเชื่อว่าการฝังศพจะทำให้เกิดมลภาวะและไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟที่พวกเขาเคารพดังนั้นการจะหลีกเลี่ยงมลภาวะที่จะเกิดขึ้นกับธาตุเหล่านั้นก็คือการนำศพคนตายไปวางเรียงไว้บนหอคอยแห่งนี้และปล่อยให้สัตว์นักล่าเหยื่อต่างๆเช่นนกแร้งมากำจัดศพไปเองตามธรรมชาติหอคอยแห่งความเงียบสงบนี้สร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงกลางๆศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลมีลักษณะเป็นหอคอยสูงขึ้นมาโดยจะมีวงกลม3วงอยู่ภายในวิธีการจัดเรียงศพของชาวโซโรแอสเตอร์ก็คือการวางศพผู้ชายไว้ที่วงกลมนอกสุดศพผู้หญิงวางอยู่ตรงกลางและศพเด็กๆจะอยู่ที่วงกลมในสุดและเมื่อศพถูกวางเรียงไว้บนหอคอยแล้วนกแร้งก็จะมาถึงกินศพจนหมดภายในเวลาเพียงครึ่งชั่วโมงหลังจากที่ศพถูกกินโดยนกแร้งและเหลือแต่กระดูกแล้วแสงอาทิตย์จะช่วยทำให้กระดูกแห้งและเปื่อยเปรียบได้เหมือนกับการทำให้ศพบริสุทธิ์จากนั้นซากกระดูกจะถูกนำไปเก็บไว้ในโกฐภายในหอคอยปัจจุบันยังสามารถพบเห็นได้ในประเทศอิหร่านและอินเดียในเขตที่ชาวปาร์ซีอาศัยอยู่ก่อนหน้านี้อิหร่านยังคงมีการใช้หอคอยอย่างนี้เพื่อทำพิธีศพแบบโซโรแอสเตอร์อยู่แต่ภายหลังโดนรัฐบาลสั่งห้ามในช่วงปี 1970 อันดับ 10 แขวนโลงศพไว้บนหน้าผาที่ประเทศฟิลิปปินส์ชาวเผ่าอิโกลอสที่อาศัยอยู่ในเขตภูเขาของประเทศฟิลิปปินส์มีพิธีกรรมเกี่ยวกับศพมายาวนานและไม่เหมือนที่อื่นๆคือการแขวนโลงศพไว้ที่หน้าผาแทนที่จะฝังหรือเผาเหมือนวัฒนธรรมอื่นๆโดยการแขวนโลงศพไว้นี้จะมีการตอกโลงศพเหล่านี้ด้วยตะปูเพื่อยึดอยู่กับหน้าผาสูงๆสาเหตุที่ชาวเผ่าอิโกลอสต้องแขวนโลงศพคนตายไว้บนหน้าผาเพราะพวกเขาเชื่อว่าศพยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ก็เท่ากับยิ่งใกล้กับวิญญาณของบรรพบุรุษเบื้องบนมากยิ่งขึ้นเท่านั้นและอีกเหตุผลที่ไม่ฝังศพลงดินเหมือนที่อื่นๆก็เพราะการฝังศพลงในดินจะทำให้ศพเน่าและย่อยสลายไปอย่างรวดเร็วและอาจถูกสุนัขหรือสัตว์อื่นๆมาขุดคุ้ยหรือมากินได้การเก็บศพไว้ในโลงบนที่สูงอย่างหน้าผาจะทำให้ศพปลอดภัยและยังคงสภาพไปได้นานการบรรจุศพลงในโลงก่อนจะขึ้นไปแขวนที่หน้าผาจะต้องใช้เถาวัลย์ของพืชเพื่อผูกศพไว้กับตัวโลงคลุมด้วยผ้าก่อนจะลมควันศพเพื่อให้ศพย่อยสลายช้าลงและป้องกันกลิ่นเหม็นเน่าปัจจุบันพิธีกรรมนี้เหลือน้อยมากแล้วเพราะชาวบ้านส่วนมากมักได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาคริสต์และด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้พวกเขาหันมาทำพิธีศพแบบธรรมดาเช่นการฝังศพในหลุมดังนั้นเด็กๆชาวอิโกลอสสมัยนี้อาจไม่ค่อยรู้จักการปีนหน้าผาเพื่อไปเคารพศพญาติๆกันแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของเราในวันนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Dark Side มุมมืดของเราด้วยนะคะแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ